الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين عما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون صدق الله العظيم Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Syukur ขอบคุณต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala นะครับที่ Allah Subhanahu wa Ta'ala ได้ทรงไว้ชีวิตของพวกเรามาจนกระทั่งถึงวันนี้วันที่เราได้มีโอกาสแสดงความยิ่งใหญ่ต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ได้กับการแสดงออกซึ่งการฟื้นฟูสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าด้วยเรื่องของการละหมาดจุมอะห์ว่าด้วยเรื่องของการศาลาเวลาของเราที่เรามีอยู่ณวันนี้นะมอบให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเป็นการตักเตือนตัวของตัวเองและตัวของพี่น้องในพุทธราชวันนี้นะครับว่าเพิ่งย้ำเป็นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆขึ้นนะครับเพราะว่าการย้ำเป็นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือเสบียงที่สำคัญที่สุดที่ดีที่สุดที่จะนำเรากลับไปขอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในฐานะของคนที่ได้รับชัยชนะในฐานะของคนที่ประสบความสำเร็จในที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีเสบียงอะไรอีกแล้วที่จะดีไปกว่าอัตตักวาเพราะคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้บอกว่าฟะตะซาววะดูบอกท่านทั้งหลายจงเตรียมเสบียงเถิดฟะอินนะค็อยรัซซาลิตักวาและเสบียงที่ดีที่สุดที่จะไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือความยั่งยืนนั่นคือคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้บอกด้วยพระองค์เองเพราะสวรรค์เนี่ยเป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการลงโทษเป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่ออัลลอฮฺยืนยันว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์จะต้องกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นความหมายของความยั่งยืนคืออะไรเนี่ยทุกคนรู้ดีอยู่เลยว่าอะไรคือความหมายของมันว่าอะไรคือคำนิยามของมันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างของเรามาเนี่ยมีเป้าหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมนุษย์มาอัลลอฮฺตรัสเอาไว้อย่างชัดเจนอัลลอฮฺบอกถึงเป้าหมายที่ได้สร้างมนุษย์สร้างยินเอาไว้พวกเราอ่านอายะห์อัลกุรอานอายะห์นี้เนี่ยตั้งแต่เด็กๆเราจำแต่บางครั้งเราลืมว่านั่นคือวัตถุประสงค์ว่านั่นคือเป้าหมายของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงสร้างของเรามาณวันนี้เป้าหมายของพระองค์คืออะไรว่ามาขอรับตุนยินในวันนี้อิลลาลิยะบุรุนแท้จริงแล้วเราไม่ได้สร้างมนุษย์ไม่ได้สร้างยินมาเนี่ยเพื่อเรื่องใดเลยนอกจากเพื่อเข้ารับภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือเป้าหมายของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้สร้างของเรามาณวันนี้ดังนั้นนี่คือตัวของเราเองนะวันนี้เนี่ยจะต้องตอบคำถามให้กับตัวของเราเองว่าการใช้ชีวิตของเรานะวันนี้เนี่ยตรงตามวัตถุประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้สร้างของเรามาหรือเปล่าเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าพระองค์ทรงสร้างของเรามาเนี่ยเป้าหมายมันคือเพื่อที่จะเข้ารับภักดีต่ออัลลอฮฺแล้วเป้าหมายในการมีชีวิตของเรานะวันนี้เนี่ยคืออะไรแข่งขันกันใช่ไหมครับว่าด้วยเรื่องของความร่ำรวยว่าด้วยเรื่องของตำแหน่งบารมีว่าด้วยเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ว่าด้วยเรื่องของการชิงดีชิงเด่นกันกันนั้นหรือไม่ใช่
นั่นไม่ใช่วัตถุประสงค์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมนุษย์มาดังนั้นวันนี้เรื่องของการแข่งขันกันแค่นี้แต่คือเรื่องของการแข่งขันกันเพื่อสร้างความดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะเตรียมตัวเตรียมเสบียงกันไปต่อกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในฐานะของคนที่ได้รับชัยชนะเพราะวันนี้เรารู้อยู่เลยเราอิมานเรายะกีนเราเชื่อมันว่าวันหนึ่งเราจะต้องกลับไปกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังจากการมีชีวิตของเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราต้องเดินทางอย่างน้อยๆแล้วในสีลูกจากคำอธิบายของบรรดาอุลามะเสลูกด้วยกันไม่ใช่ว่าคนโลกเดียวคำนำนับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากอายะห์อัลกุรอานทางตอนที่ผมได้อ่านไปอย่างเดียวเนี่ยเป็นคำยืนยันจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงการเดินทางของชีวิตของเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าไกฟะตักฟุรูนบิลลาฮิวะกุนตุมอัมวาตันพวกเจ้าจะปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างไรไกฟะตักฟุรูนบิลลาแท้จริงแล้วพวกฉันเนี่ยไม่เคยมีชีวิตมาก่อนพวกฉันเนี่ยเคยตายมาก่อนไม่เคยมีชีวิตมาก่อนไม่เคยมีอะไรเลยอัมวาตันไกฟะตักฟุรูนบิลลาฮิวะกุนตุมอัมวาตันฟะอะฮยากุมหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกฉันมีชีวิตก็คือการที่เราได้มีชีวิตอยู่ในดุนยานี้หลังจากที่เราไม่เคยมีชีวิตมาก่อนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามามีชีวิตในโลกดุนยาซุมมายูมีทุกุมหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เราตายอีกครั้งซุมมาอะฮยากุมหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เรามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งซุมมาอิลัยฮิตุรญะอูนหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เรากลับไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือคำอธิบายของบรรดาพวกตาว่ามนุษย์อย่างน้อยๆเลยจะต้องเดินทางเนี่ยสีโลกด้วยกันโลกที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยเคยผ่านมาเลยวันนี้เราอยู่ในโลกที่สองที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามามีชีวิตคือโลกดุนยาโลกดุนยาไม่ใช่โลกที่ท้าวรเป็นโลกระยะเวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาว่าให้เราได้เตรียมตัวกุนฟิดดุนยากะอันนะกะกอรีบุนเอาอาบิอุซาบิลินคือคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคำเตือนของท่านนบีมุฮัมมัดจงใช้ชีวิตอยู่ในดุนยาเพื่อเหมือนกับผู้ที่เดินทางเท่านั้นใช้ชีวิตอย่างคนแปลกหน้าเท่านั้นนั่นคือคำเตือนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยซุมมายูมีทุกุมเราจะกลับไปตายอีกครั้งจะต้องไปอยู่ยังโลกอีกโลกหนึ่งก็คือโลกอาลัมบารุกะหลายคนที่เรารู้จักได้พบมาเลยหลายคนที่เคยอยู่รวมกับเราณวันนี้เนี่ยเขาจากไปล่วงหน้าก่อนเราไปเลยใช่ว่าวันนี้เราเด็กยังไม่ถึงเวลาไม่ใช่ใช่ว่าวันนี้เราแก่เลยเด็กรุ่นใหม่ที่จะเกิดมาเนี่ยจะต้องตายหลังเราไม่ใช่เพราะนี่คืออายันของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้กำหนดกับคนที่แก่เท่านั้นที่จะต้องกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เราจึงจะต้องเตรียมตัวไงถึงว่าจะเป็นเด็กขนาดไหนก็ตามแล้วหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เราฟื้นขึ้นชีพอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือวันกิยามะห์นั่นก็คือโลกอาคิเราะห์อย่างน้อยๆแล้วสีโลกที่เราเดินทางวันนี้เราเตรียมตัวเพื่อมันแล้วหรือยังเพราะวันนึงเราจะต้องกลับไปบอกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราบอกว่าถ้าหากว่าวันนี้เนี่ยขาดการเตรียมตัวในการที่จะกลับไปบอกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากลัวเหลือเกินกับคำสั่งของอัลลอฮ์กับคำดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ดำรัสเอาไว้ในอายะห์อัลกุรอานอายะห์หนึ่งขอโอกาสจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอโอกาสจากอัลลอฮ์ในฐานะที่วันนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสเราได้รับโอกาสจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เมื่อโอกาสผ่านไปแล้วไม่มีโอกาสอีกแล้วเนี่ยเราจะขอโอกาสจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิซาจาอะอะดะฮุมุลเมาตุกอลาร็อบบิรญิอูนเมื่ออายันของคนหนึ่งได้มาถึงเขาจะขอโอกาสจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าโอ้ผู้อภิบาลของฉันกอลาร็อบบิรญิอูนให้ฉันเนี่ยกลับไปมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งกลับมามีชีวิตเพื่ออะไรขอโอกาสจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งวันที่ไม่มีโอกาสอีกแล้วที่ขอโอกาสจากอัลลอฮ์ขอเพื่ออะไรก็ละรับเบียร์เบียอูนขอกลับมามีชีวิตอีกครั้งนึง
ละอัลลีอัลมาลุซอลิฮันฟีมาตะรอขอโอกาสจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะมาทำความดีที่ตัวเองเลยหลักทิ้งเอาไว้ที่ตัวเองเคยไม่ทำในขณะที่ตัวเองมีโอกาสขอโอกาสจากอัลลอฮฺอย่าอัลลอฮฺขอให้ฉันมีโอกาสอีกครั้งนึงจะไม่ทำในสิ่งที่ฉันเคยละทิ้งความดีแล้วนะกัลลาอินนะฮะกะลิมะตุนฮุวะกออิลุฮาวะมินวะรออิมบัรซะกุนอิลายอมิยุบอะซูนเป็นไปไม่ได้เพราะว่าโลกที่เขาอยู่ณวันนั้นเนี่ยคืออาลัมบัรซะและเขาจะอยู่ในนั้นเนี่ยจนกระทั่งถึงวันแห่งการเกิดขึ้นชีวิตนั่นคือคำเตือนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเลยต้องมาคิดไงนะวันนี้วันในขณะเดียวกันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะคงให้โอกาสกับเราแล้วนี่ใช้โอกาสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างดีที่สุดโอกาสที่เราขอต่ออัลลอฮฺเพื่ออะไรครับวันนี้เป้าหมายของแต่ละคนแตกต่างกันว่าในเรื่องของการแข่งขันกันว่าในเรื่องของความร่ำรวยว่าในเรื่องของการทำงานว่าในเรื่องของตำแหน่งว่าในเรื่องของบารมีว่าในเรื่องของการชิงดีชิงเด่นการเก็บปูดไปทางก่อนแต่ไม่ได้ขอโอกาสมาทำสิ่งเหล่านี้แล้วขอโอกาสที่จะกลับมารวยอีกหรือขอโอกาสในการที่จะมาจ่ายตาเสียหามาทั้งชีวิตไม่ใช่ไม่ได้ขอโอกาสจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนั้นไม่ใช่แต่ขอโอกาสในการที่จะมาทำความดีในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอใจมากที่สุดในวันที่ไม่มีโอกาสเราจะรู้ถึงคุณค่าของโอกาสเมื่อเราเสียโอกาสนั้นไปแต่วันนี้ในขณะที่เรายังมีโอกาสเราไม่นึกถึงความโปรดปรานเราหนันจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือในอีกอายะหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเอาไว้ว่าขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอโอกาสต่ออัลลอฮฺเพื่อที่จะมาบริจาคไม่จ่ายทรัพย์สินที่ตัวเองหามาทั้งชีวิตมาเพื่อที่จะจ่ายออกลาลาอักขับตานีอิลาอาญัลินกอรีบฟะอัศซัดละกวะอะกุมินัสซอลิฮีนและเพื่อที่จะให้อัลลอฮฺเห็นว่าเราเนี่ยเป็นคนหนึ่งในหมู่ผู้ที่ทำความดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโอกาสจากเงินที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เนี่ยเพื่อที่จะจ่ายออกไปแสดงความพึงพอใจจากอัลลอฮฺขอโอกาสจากอัลลอฮฺซึ่งมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยืนยันเอาไว้พี่น้องผู้รวมยุมาที่รักทั้งหลายวันนี้ในขณะที่เรามีโอกาสจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่อีกเนี่ยใช้โอกาสของเราเนี่ยให้ดีที่สุดในการเตรียมเสบียงในขอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตในดุนยานะวันนี้วิถีชีวิตที่ดีที่สุดก็คือวิถีชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากคำพูดของท่านจากการกระทำของท่านจากการยอมรับของท่านมีคำสั่งเสียหนึ่งจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าหากว่าเราเอาคำสั่งเสียของท่านนบีมุฮัมมัดอันนี้มาใช้ในชีวิตของเราแน่นอนเหลือเกินประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตทั้งโลกดุนยานี้และโลกอาคิเราะห์อย่างแน่นอนคำสั่งเสียแก่ซอฮาบะห์ของท่านคนหนึ่งผ่านมาอย่างของเราณวันนี้มูอาซบินญะบัลได้รับคำวาสิยะห์จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและได้มีการรายงานการบันทึกมาจนกระทั่งวันนี้เราในฐานะของคนที่เรียนหะดีษได้รู้คำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดได้รู้คำสั่งเสียของท่านนบีมุฮัมมัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงบั้นปลายชีวิตของท่านคำสั่งเสียที่ท่านนบีมุฮัมมัดสั่งเสียกับมูอาซบินญะบัลในวันนั้นเนี่ย3 ข้อเลยนะถ้าหากว่าเราเอามาใช้ในชีวิตแน่นอนกับประสบความสำเร็จนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำสั่งเสียนั้นคืออิตตะกิลลาฮะไฮซุมาอุนตะวะอัตบิอิสซัยอะตันฮะซะนะตะตัมบุฮาวะคอลิกินนาซิบิคุลุกินฮัสันนี่คือคำสั่งเสียของท่านนบีมุฮัมมัดที่ได้สั่งเสียกับมูอาซบินญะบัลผ่านมายังของเรานบีมุฮัมมัดบอก3 อย่างด้วยกันประการแรกพวกท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าพวกท่านจะอยู่ณที่ใดก็ตามเป็นคำสั่งเสียที่สั้นๆอย่าว่าเนี่ยคนกะลิมเป็นคำสั่งเสียที่สั้นๆแต่มีความหมายที่กว้างมากที่ผมได้บอกไปครั้งต้นว่าการเตรียมเสบียงที่ดีที่สุดก็คือความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองท่านนบีมุฮัมมัดก็ได้สั่งเสียกับมูอาซบินญะบัลว่าท่านจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ไม่ว่าท่านจะอยู่ณที่ตรงไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาจังสถานที่จงยังเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะโยนในกลางวันจะโยนในกลางคืนจะโยนในที่ลับจะโยนในที่แจ้งจะโยนในที่เปิดเผยหรือว่าจะโยนในที่ที่ไม่มีคนเห็นกันนะจะโยนบนบกจะโยนในน้ำจะโยนในก็ตามแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงยังเกรงต่ออัลลอฮฺไม่ว่าฉันจะโยนในที่ตรงไหนก็ตามนั่นคือความสำเร็จที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกพออะไรกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดเตือนแบบนี้เพราะเป็นห่วงเรากันว่าเราจะต้องไปทำอะไรหลังจากนั้นจึงจะเตือนเรื่องของความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอย่างน้อยเนี่ยเราจะต้องตอบคำถามจะต้องสอบหลังจากที่เราได้เรียนรู้มาทั้งชีวิตการเรียนรู้ในห้องเรียนสุดท้ายแล้วปลายปีปลายเทอมจะต้องสอบการใช้ชีวิตของเราทั้งชีวิตจะต้องสอบเช่นเดียวกันสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอบจากมลาอิกะฮ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างน้อยๆเนี่ยแก้คำถามที่จะต้องสอบต้องตอบต่อมลาอิกะฮ์หรือต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอัลลัมบัรซักตอบ3คำถามท่านนบีมุฮัมมัดมาเตือนเราก่อนเลยเด็กชายว่าการตอบคำถามในอาลัมบัรซักที่เรารู้เลยว่าคำถามคืออะไรแล้วเราจะตอบได้ไม่ใช่การตอบคำถามในวันนั้นไม่ได้ตอบด้วยความรู้ไม่ได้ตอบด้วยการท่องจำไม่ใช่เรารู้คำภาษาคำถามในกูโบสคำถามคืออะไรบ้างเรารู้เราเรียนรู้ตั้งแต่นาฬิกาเราเรียนรู้ตั้งแต่เด็กๆครูสอนหน้าเลยครับว่าคำถามในกูโบสที่จะต้องตอบ3คำถามคืออะไรมารบพุกามันนาบียุกะว่ามาดียุกะ3คำถามจะหากว่าถามเรานะวันนี้เราตอบได้กันถามเราตอนนี้เราตอบได้แต่ว่าถามมาเหมือนเราลุกไปนอนอยู่ในกูโบสเราสามารถที่จะตอบคำถามนี้ได้มานั่นคือปัญหาของชีวิตของเราถ้าหากว่าวันนี้เนี่ยคำถามเดียวว่าใครคือพระเจ้าของฉันใครคือศาสนาพุทธศาสนาของฉันคือศาสนาอะไรถ้าหากว่าวันนี้ไม่เคยเรียนรู้วิถีชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยวันนี้ไม่เคยเรียนรู้ในเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยไม่เคยเรียนรู้เลยว่าท่านนบีทำอะไรบ้างนบีพูดอะไรบ้างนบีสอนอะไรบ้างอย่าทำที่จะตอบคำถามของมลาอิกะฮ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมาได้วันนี้ไม่เคยรู้เลยว่าอิสลามเนี่ยอะไรคือกรอบของอิสลามทำอะไรบ้างในศาสนาอิสลามอะไรทำได้บ้างอะไรทำไม่ได้บ้างอะไรคือข้อห้ามอะไรคือข้อใช้คำถามว่ามาดีรู้จักอะไรคือศาสนาของฉันเหมือนจะตอบไม่ได้ถ้าหากว่าไม่รู้ว่ากรอบของศาสนาคืออะไรบ้างอย่าคิดว่าสามารถที่จะตอบได้นั่นแค่ในอาลัมบัรซักเมื่อทุกฟื้นขึ้นชีพอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะต้องไปตอบต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกอย่างหน่อย4คำถามเนี่ยสามารถที่จะทำได้ไหมสามารถที่จะตอบได้ไหมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกขอเลยกับแนวข้อสอบเตือนเราขอเลยถ้าของลูกหลานของอาดัมจะไปถูกขยับขยื่นไปไหนจนกว่าจะตอบคำถาม4คำถามดีกว่าอันอุมุริฮิฟีมาอัฟนาอายุไขของท่านชายไปยังไงกี่ปีเลยครับที่เราชายอายุของเราจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้มอบให้กับเราผมจะ40เลยครับพี่น้อง50 60 70มีที่นั่งอยู่ในนี้ต้องตอบคำถามจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงชีวิตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าชายไปยังไงชายไปในเรื่องของการฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮฺหรือว่าชายไปในเรื่องของการต่ออ้างต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำตอบจะยากมากวันนี้เราสนุกสนานกับชีวิตมากเลยเมื่อมันเลือกถึงสิ่งต่างๆเรานี่ทำให้หัวใจของเราเนี่ยบริบูรณ์พอเดียวไม่ยากจะทำอะไรเลยเราจะความดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อเตรียมคำตอบที่จะต้องไปตอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันที่อัลลอฮฺถามนั่นแค่คำถามเดียวยังตอบยากขนาดนี้คำถามที่สองคืออะไรอันยาซาบีฮีฟีมาอับลาร่างกายของฉันชายได้ยังไงสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราไม่ได้มีการนะร่างกายของเราตาของเราจมูกของเราปากของเรามือของเราตีนของเราทุกส่วนในร่างกายของเราชายไปยังไงเคยบ้างไหมที่ชายไปเพื่อผักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่ออ้างต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตาของเรามองอะไรปากของเราพูดอะไร
หูของเราฟังอะไรในแต่ละวันจะต้องตอบคำถามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามือของเราใช้ไปอย่างไรเคยไม่ใช่จะยกมือตักบิรแสดงความยิ่งใหญ่ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในตอนที่มีโอกาสนิ้วชี้ของเราเคยไม่ใช่จะชู้เพื่อที่จะบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือพระเจ้าองค์เดียวการตอบคำถามของอัลลอฮฺซุบฮานะการตอบคำถามของเราที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงยากมากไม่ใช่แค่เพียงเท่านั้นความรู้ที่เรารู้มากใช่ไปอย่างไรอันนี้คนที่มีความรู้จะทุกข์นักกว่าคนอื่นสักนิดคำถามที่ดีคืออะไรวะอันมาลิฮีทรัพย์สินของท่านสองข้อย่อยมินไอนัตตะบะฮูวะฟีมาอันฟะกะได้มาอย่างไรและใช้จ่ายมันไปอย่างไรจากทรัพย์สินที่ท่านได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขตได้มากก็ครับตอบยากเลยใช่ย้ายออกไปยังเป็นคำตอบที่ยากกว่าอีกที่จะต้องตอบต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาณวันนี้ดังนั้นทั้งหมดที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยกับทั้ง3คำถามในกุโบร4คำถามในวันอาคิเราะห์มันขึ้นอยู่กับคำว่าอิตตะกิลลาฮะไฮซุมากุนตะมันโยกมาจากคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่สั่งกับมุอาซบินญะบัลเลยเนี่ยว่าท่านทั้งหลายจงปกป้องตัวของพวกท่านให้มีความจำเป็นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนได้ประสบความสำเร็จในอัลลอฮฺแค่คำถามเดียวผมบอกว่าคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือยาวามิอุนกะลิมคำสั้นๆคำพูดแค่คำพูดเล็กๆน้อยๆแต่กินความหมายที่กว้างมากจากคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประการต่อมาผมใช้เวลากับพี่น้องไม่นานนะครับคำสั่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดบอกกับมุอาซอิตตะกิลลาฮะไฮซุมากุนตะวะอัตติซัยอะตันฮะซะนะตะตัมฮะจงทำความดีให้มากๆเพื่อที่จะเอาความดีนั้นเนี่ยไปลบล้างความชั่วเราได้ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้เมตตาต่อเราไม่สามารถที่จะหลีกหนีพ้นจากความผิดได้เราไม่ใช่มะซูมก็คนเดียวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกป้องจากความผิดคือบรรดาอัมบิยะคือท่านนบีเราทุกคนมีความผิดกุลลุยบันิอาดัมฟักก็ลูกหลานของอาดัมทุกคนมีความผิดแต่คนที่ดีที่สุดในหมู่คนที่ทำผิดก็คือคนหนึ่งกับเหนือกับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺเลยต้องการที่จะให้มีสิ่งที่จะมาลบล้างความผิดที่เราได้ทำหนึ่งในนั้นก็คือการทำความดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะลบล้างความชั่วอุลามะได้อธิบายว่าเกือบ10อย่างหรือมากกว่า10อย่างที่สามารถที่จะมาลบล้างความชั่วของเราจะขอยกตัวอย่างสัก4ตัวอย่างจากคำพูดของชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ที่บอกว่า4อย่างนี้เนี่ยสามารถที่จะลบล้างความชั่วความผิดที่เราได้กระทำหนึ่งก็คืออัตเตาบะใหญ่ที่สุดเลยการกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในความผิดของเราสามารถที่จะลบล้างความชั่วที่เราได้กระทำมาเลยคือให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลดละความผิดนั้นหนึ่งคือเตาบะสองคืออิสติฆฟารการขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำนึกผิดในความผิดที่เราได้ทำประการที่สามคือทำความดีเพื่อที่จะลบล้างความชั่วตรงกับฮะดีษวันนี้เลยทำความดีเพื่อที่มันจะลบล้างความชั่วที่เราได้กระทำเอาไว้ประการต่อมาคือมุซีบะห์ที่ได้ประสบกับเราไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เล็กน้อยขนาดไหนก็ตามหรือจะสิ่งที่ใหญ่ขนาดไหนก็ตามเมื่อไรก็ตามที่เรามีความอดทนในมุซีบะห์การทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายอมรับในการทดสอบของอัลลอฮฺจะลบล้างความผิดให้กับเราอย่างน้อย4อย่างนี้สามารถที่จะลบล้างความผิดที่เราได้ฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮฺนั่นคือความเมตตาของอัลลอฮฺถ้าหากว่าการทำความผิดของเรานะวันนี้ไม่ได้อะไรมาลบล้างเลยน่ากลัวครับน่ากลัวมากแต่ด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้เมตตาต่อบ่าวของพระองค์เนี่ยเลยมีสิ่งที่จะมาลบล้างความผิดเลยด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮฺอีกจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดทำความชั่วแค่เพียงหนึ่งทำความดีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดคุณให้เป็น10เป็น700เนียดที่จะทำความดีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบันทึกผลบุญให้เนียดที่จะทำความชั่วอัลลอฮฺไม่ได้บันทึกทำอัลลอฮฺบันทึกเนียดทำความชั่วไม่ทำอัลลอฮฺบันทึกความดีให้ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากว้างขวางขนาดนี้
เทคนิคของเราประการที่สามข้อนี้กินหน้ามีคุรุกินฮาซานินยกชายชีวิตรวมกันในสังคมเนี่ยโดยดีใช้ชีวิตด้วยดีใช้ชีวิตด้วยการมีความสุขคือคำสั่งเสียของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นคำสั่งเสียแก่มุอาซบินญะบัลผ่านมายังของเรานะวันนี้ถ้าว่าเราใช้สามอย่างนี้ในการใช้ชีวิตของเราแน่นอนครับอินชาอัลลอฮ์ประสบความสำเร็จจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำคุณจะบ้าของผมนะวันนี้ผมใช้เวลาแค่เพียงข่าวเดียวนะครับأقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان غفارا Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma shalli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad warḍallahumma 'anil khulafa'il arba'ah Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali wa 'an baqiyati wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa 'anna ma'ahum bi mannika wa karamika wa 'afwika wa ihsanika ya arhamar rahimin Allahumma a'izzal Islam wal muslimin wa adhil asyirka wal musyrikin wa damir a'da'ad-din waj'al hadzal balada aminan mutma'innan wa sa'ira biladil muslimin ya rabbal alamin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Ibadallah innallaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullahal 'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un